ตำนานที่ถูกซ่อนสงครามของพญานาคและยักษ์จบด้วยพิพากษาจากเทพลึกลงไปใต้มหาสมุทรอันมืดมิดมีความลับหนึ่งที่ถูกซ่อนไว้จากสายตาของมนุษย์มายาวนานนับพันปีนครบาดาลอันตรการตาที่จมยิงอยู่ใต้ผืนน้ำทว่ายังคงส่องประกายเรืองรองจากอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ที่นี่คืออาณาจักรของเหล่าพญานาคราชกึ่งเทพผู้ยิ่งใหญ่แห่งสายน้ำผู้ครอบครองสเกลเกล็ดสีนิลเข้มที่สะท้อนแสงราวกับหยกดำในความมืดร่างกายอันมหึมาของพวกเขาเคลื่อนไหวอย่างสง่างามแต่น่าเกรงขามดวงตาเรืองแสงสีทองจ้องมองทะลุผ่านมวลน้ำอันหนาวเหน็บคอยปกปักรักษาน้ำอมฤตและขุมทรัพย์แห่งโลกบาดาลไม่ให้ผู้ใดล่วงล้ำเมื่อรอยต่อระหว่างผืนดินและผืนน้ำเกิดการทับซ้อนภัยคุกคามจากเบื้องบนก็คืบคลานเข้ามาลึกลงไปใต้ชั้นหินของเปลือกโลกเป็นที่สถิตของเหล่ายักษ์อสูรนักรบผู้พิทักษ์ทรัพย์สมบัติแห่งปัทภีกล้ามเนื้อทุกมัดอัดแน่นไปด้วยพละกำลังมหาศาลรอยสักอักขระเวทมนต์โบราณเรืองแสงสีเพลิงสว่างวาบอยู่บนเรือนร่างสะท้อนถึงความโกรธเกรี้ยวและพลังอำนาจที่ไม่สิ้นสุดเหล่ายักษ์ถือครองกระบองโลหะยักษ์และดาบโบราณที่มีน้ำหนักมหาศาลร่องรอยขีดข่วนบนอาวุธและเครื่องทรงสีทองหมดบ่งบอกถึงการผ่านศึกสงครามมานับไม่ถ้วนกองทัพยักษ์นับหมื่นจึงตัดสินใจก้าวล่วงเข้าสู่เขตแดนต้องห้ามของมหาสมุทรเพื่อแย่งชิงแก้วมณีและอำนาจเหนือสายน้ำเสียงฝีเท้าหนักอึ้งเหยียบย่ำลงบนพื้นทรายใต้ทะเลลึกและแล้วมหาสงครามที่โลกต้องจารึกก็อุบัติขึ้นพญานาคราชคำรามก้องบาดาลเสียงทุ้มต่ำและทรงพลังสั่นสะเทือนไปถึงผิวน้ำร่างสีนิลเข้มขนาดยักษ์พุ่งทะยานออกจากที่ซ่อนเข้าปะทะกับกองทัพยักษ์อย่างดุดันเกล็ดอันแข็งแกร่งตวัดรัดร่างของยักษ์ด้วยแรงบีบมหาศาลหมายจะบดขยี้กระดูกให้แหลกเหลวแต่ยักษ์ผู้ทรงพลังไม่ยอมจำนนพวกเขาใช้สองมือที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามง้างเกล็ดของพญานาคเกิดประกายไฟสว่างวาบวาบท่ามกลางความมืดมิดใต้น้ำพญานาคพ่นพิษร้ายที่มีฤทธิ์เป็นกรดกรรมฐานรุนแรงพุ่งทะลวงเข้าใส่ผิวหนังของยักษ์แม้แต่เวทมนต์คุ้มกายก็ไม่อาจต้านทานความร้อนแรงของสายน้ำพิษนี้ได้น้ำทะเลรอบด้านเดือดพล่านอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วฟองอากาศขนาดใหญ่ผุดพรายขึ้นสู่ผิวน้ำซากวิหารและเสาหินโบราณพังทลายลงมาทับร่างของนักรบทั้งสองเผ่าพันธุ์ความโกลาหลแผ่ขยายไปทั่วอาณาจักรบาดาลแสงสว่างจากอเวจีและแสงเวทมนต์ศาสตร์ส่องตัดกันอย่างบ้าคลั่งการต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนานและไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดท้องทะเลที่เคยสงบเงียบกลายสภาพเป็นสมรภูมิสีเลือดคลื่นยักษ์สึนามิซัดกระหน่ำชายฝั่งด้านบนสะท้อนถึงความรุนแรงของสงครามเบื้องล่างธรรมชาติเริ่มเสียสมดุลโลกมนุษย์เกิดภัยพิบัติอย่างหนักหน่วงแผ่นดินไหวรุนแรงพระสุธาแยกแตกสายฟ้าฟาดลงมาจากท้องฟ้าที่มืดมิดท่ามกลางความพินาศย่อยยับมหาเทพเบื้องบนไม่อาจทนนิ่งเฉยดูสามโลกถึงการอวสานได้ลำแสงศักดิ์สิทธิ์สีทองสว่างไสวพุ่งทะลุผิวน้ำลงมายังก้นบึ้งของมหาสมุทรพลังอำนาจอันบริสุทธิ์และเงียบสงบแผ่กระจายออกไปสะกดสรรพสิ่งให้หยุดนิ่งอาวุธในมือของยักษ์ร่วงหล่นร่างของพญานาคค่อยๆ คลายการรัดรึงมหาเทพได้ประกาศสิทธิกติกาสวรรค์บังคับให้ทั้งสองเผ่าพันธุ์ยุติความบาดหมางและทำสนธิสัญญาสงบศึกแบ่งแยกดินแดนและหน้าที่อย่างเด็ดขาดยักษ์ถูกสั่งให้กลับคืนสู่การปกปักรักษาผืนดินและสมบัติใต้พระสุธาส่วนพญานาคได้รับมอบหมายให้ดูแลรักษาสายน้ำและพระพุทธศาสนาชั่วนิรันดร์มหาสงครามจึงสิ้นสุดลงทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังของนครบาดาลที่แตกสลายเป็นอนุสรณ์สถานเตือนใจถึงความโหดร้ายของสงครามทุกวันนี้หากเรามองลึกลงไปในผืนน้ำที่สงบนิ่ง
อาจยังมีสายตาของพญานาคที่คอยเฝ้ามองและหากเราเงี่ยหูฟังเสียงกึกก้องจากใต้พิภพอาจเป็นเสียงฝีเท้าของเหล่ายักษ์ที่ยังคงเดินลาดตระเวนตำนานสงครามใต้บาดาลนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าขานแต่เป็นสัจธรรมที่สะท้อนว่าพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การทำลายล้างแต่คือการรักษาสมดุลแห่งธรรมชาติให้คงอยู่ตลอด